สวัสดีครับกลับมากับบทที่9นะครับตัวอย่างการใช้ AI ในการทำงานจริงด้านสุขภาพตอนที่2นะครับตอนนี้ก็อาจจะชวนคุยซะมากกว่ามาดูเนื้อหากันเลยครับผมหัวข้อที่1ก็คือประสบการณ์จากผู้ใช้จริงนั่นก็คือผมเองนะครับก็คงจะหาใครจากที่ไหนมาไม่ได้แล้วบทที่2ก็คือบทเรียนและข้อควรระวังในการใช้ AI ในสถานการณ์จริงและอันที่3 Tips and Trick ในการใช้ AI สำหรับงานสุขภาพและอันสุดท้ายก็คือแบ่งปันworkflow ครับว่าการทำงานจริงด้วย AI เราต้องมี workflow อย่างไรดีนะครับก็ถือว่าแบ่งปันแนวคิดกันแล้วกันมาดูที่อันแรกกันเลยครับอันที่1และอันที่2ผมขออนุญาตพูดไปด้วยกันเลยนะครับเพราะว่ามันแยกจากกันไม่ได้มาดูอันแรกกันก่อนครับจากประสบการณ์การใช้งานจริงข้อที่1ครับผม1งานอาจไม่จบด้วย AI เดียวผมยกตัวอย่างครับตอนนี้ทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า App Script ซึ่งเป็นเว็บแอปพลิเคชันแบบหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราเอา App Script ตรงนี้บวกกับ Google Sheet นะครับประกอบกับการทำงานด้วย AI เราได้อะไรออกมาเราจะได้เป็นเว็บแอปพลิเคชันออกมาจากประสบการณ์ของผมก็คือว่ามันไม่จบในแอปเดียวมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันครับผมตอนนี้เราอยู่ที่หน้าจอของ App Script แล้วเรียบร้อยนะครับจริงๆแล้ว App Script นี่ก็คือเป็นการเขียนเว็บแอปพลิเคชันแบบหนึ่งซึ่งถ้าเราดูจากหน้าจอตรงนี้ก็คือมันจะเป็นภาษาที่ดูไม่ค่อยเป็นมิตรนะครับเราก็อยากจะไปอย่างอื่นเร็วๆใช่ไหมฮะแต่ว่าจริงๆตรงนี้น่ะตอนที่ผมทำก็คือผมอยากจะลองติดตามดูว่านักศึกษาในหลักสูตรของผมมีความก้าวหน้าอย่างไรใครทำอะไรไปแล้วบ้างนี่คือสิ่งที่ผมอยากได้คือผมดีไซน์ไว้แล้วนี่คือสิ่งที่ผมอยากได้ผมก็ลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูว่ามันมีวิธีไหมในการทำเว็บแอปพลิเคชันอย่างง่ายที่ใครก็เข้าได้ผ่านทางมือถือแท็บเล็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์ผมก็มาเจอว่าแอปสคริปต์นี่มันใช้ได้นะแล้วก็มันต้องเชื่อมกับ Google Sheet แล้วเขาก็ให้ตัว AI เป็นตัวเจนข้อความหรือว่าภาษาคอมพิวเตอร์เหล่านี้ออกมานั่นก็คือตอนที่ผมทำก็คือลองใช้ตัว Gemini ในการเจนก่อนตั้งแต่ตัวที่เป็นตัวโค้ดตรงนี้แล้วก็ตัวหน้าที่เป็น UI ของตัวเว็บแอปพลิเคชันจากประสบการณ์ก็คือผมลองพยายามด้วย Gemini อยู่ประมาณตีว่าครึ่งชั่วโมงแล้วกันไม่จบครับผมปรากฏว่าผมลองใช้เนื้อหาแบบเดียวกันถามมันใน ChatGPT ปรากฏว่ามันจบแล้วก็ได้เนื้อหาออกมาเป็นตัวเว็บแอปพลิเคชันที่สามารถที่จะดูได้เลยครับว่านักศึกษาแต่ละคนเรียงจากคนเก่าไปคนใหม่ใครทำอะไรไปแล้วบ้างแล้วก็มีตัวนี้ออกมาเป็น progress ให้นักศึกษาสามารถที่จะดูตัวเองได้ผมถามย้อนกลับไปครับเราจะได้อะไรบ้างจากตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราลองประยุกต์ใช้ดูในหน้างานของเราว่าผู้ป่วยมีความก้าวหน้าอะไรอย่างไรให้เขาลองบันทึกดูแล้วก็มีการสื่อสารกันระหว่างทีมแพทย์ตรงนี้ผมคิดว่าในอนาคตเราจะเห็นมากขึ้นแต่ครับผมอย่าลืมครับเมื่อไหร่ก็ตามเรายุ่งเกี่ยวกับข้อมูลของคนไข้เราต้องคำนึงถึง PDPA และความเป็นส่วนตัวของบุคคลเสมอซึ่งตรงนี้ถือว่าอยู่ในพื้นที่สีเทานิดนึงเรามีแนวคิดเราอยากทำได้แต่ว่าเราก็ต้องดูให้ดีว่ามันไม่ขัดต่อหลักกฎหมายแต่ว่าตรงนี้เบื้องต้นเราสามารถทำตรงนี้ได้ง่ายมากขึ้นจากปกติเราใช้เวลาถ้าเราให้คนอื่นเขียนอัพให้อาจจะเป็นสัปดาห์เป็นเดือนตรงนี้ผมใช้เวลาแค่ประมาณตีว่าครึ่งวันหรือว่าเพียง3ชั่วโมงเท่านั้นเองเราก็ได้ผลอันนี้ออกมาแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงลองมาใช้ดูครับอันที่1กลับมาที่อันที่2ที่อยากจะแบ่งปันครับผมเราเบื่อกันไหมครับบางทีเราไปนั่งฟังในงานประชุมเราเข้าเรียนหรือว่าเราไปทำอะไรบางอย่างที่เราต้องสัมภาษณ์คนแล้วก็เราฟังไม่ทันเรานั่งหลับอันนี้เรื่องธรรมดาเราสามารถที่จะถอดเทปนะครับถอดเทปได้โดยการที่เราบันทึกไฟล์ลงบน iPhone หรือว่า Android ของเรานี่แหละแล้วก็แปลงให้เป็น MP3 หรือว่า MP4 ก็ได้จากตรงนี้แล้วเราก็เอาไปที่ไหนครับโน้ตบุ๊ก LM ให้เขาเนี่ยช่วยถอดเทปถอดเสียงแล้วก็ได้เป็นตัวเอกสารออกมารวดเร็วมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าที่ผมทำไว้ให้ดูแล้วเป็นอย่างไรมาแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าของโน้ตบุ๊ก LM ของเราเหมือนเดิมเพื่อนซีของเราผมได้ลองอัปโหลดไฟล์ที่เป็นไฟล์เสียงสังเกตว่าพอเราอัปโหลดไฟล์เสียงเข้าไปตรงนี้มันจะเป็นสัญลักษณ์เป็นไฟล์เสียงไงนะครับแล้วก็จะมีตัวที่ผมลองสั่งไปว่าถอดเป็นข้อความเสียงให้หน่อยซึ่งพอผมสั่งตรงนี้ไปเขาก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวในการที่จะถอดข้อความออกมาแล้วเขาก็บอกด้วยนะว่านี่คือข้อความที่ถอดจากไฟล์เสียงการสนทนาตามที่คุณต้องการตรงนี้ถือว่าเป๊ะเลยนะครับเราพร้อมที่จะ copy ตรงนี้ออกไปเป็นไฟล์ text ของเราแล้วก็ใส่ใน Word document ก็ได้จะเห็นว่าตรงนี้ละเอียดเลยละครับแล้วก็ภาษาไทยเป๊ะเลยนี่แหละครับเราก็สามารถที่จะถอดเทปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ copy ตรงนี้ได้เลยนะครับโดยการใช้กลุ่ม copy แล้วก็เอาไปวางไว้ในตัว Word document ของเราได้
เป็นไงครับตรงนี้ก็เพิ่มการทำงานของเราไม่ว่าเราจะนั่งหลับนิดนึงแอบเล่นมือถือเราก็ยังจดได้แล้วก็ฟังทันแน่นอนลองใช้ดูเหมือนกันครับผมโดยสรุปครับคงต้องบอกก็เลยว่าผมขอแชร์ workflow ของผมในการทำงานให้เลยเช้ามาผมถามตัวเองก่อนเลยว่าวันนี้มีอะไรไหมที่ว่าต้องให้ AI มันเจนหรือว่าทำงานนั่นก็คือผมรู้ก่อนเลยว่าผมจะทำอะไรวันนี้ถ้าต้องการเป็น literature review เขียนหนังสือหรือว่าทำอย่างอื่นผมก็ต้องวางแผนก่อนแล้วก็เลือกใช้เพื่อนของเราเพื่อน AI ของเราให้ถูกต้องงานวิชาการไป ChatGPT งานเขียนโค้ดหรือว่างานถอดเทปหรือว่าสร้างภาพก็อาจจะมา Gemini หรือบางทีต้องการความเห็นเพิ่มเติมหรือว่าเราทำงานในแอปเดียวไม่จบ AI ที่เราใช้เป็นประจำเช่น Gemini หรือว่าคนอื่นใช้ตัว Claude อะไรพวกนี้ทำเลยครับมีเหมือนกับว่าเราเป็น second opinion หรือว่าเพื่อนคู่คิดอีกคนหนึ่งแล้วก็ลองปรึกษากันดูบางครั้งนะครับที่ผมทำก็คือว่าผมเปิด2หน้าจอเลยหน้าจอหนึ่งเป็น ChatGPT หน้าจอหนึ่งเป็น Gemini ทำงานคู่กันแล้วก็ลองดูว่างานหนึ่งให้ ChatGPT ทำงานหนึ่งให้ตัว Gemini ทำผลออกมาเป็นอย่างไรเราก็เลือกผลที่ตรงใจกับเราที่สุดแล้วก็เอาไปใช้งานแต่ว่าอย่าลืมครับดูด้วยว่าเราชอบไม่ชอบจริงไม่จริงแค่ไหนก่อนเอาไปใช้งานสุดท้ายผมก็จะเอาตัวเองใส่เข้าไปที่งานท้ายที่สุดว่าเรื่องนี้จริงไหมตาม reference ที่เขาให้มานะครับแล้วก็อาจจะปรึกษากับเพื่อนในทีมเพื่อนอาจารย์บางคนแล้วก็เอาไปใช้งานจริงนี่คือ workflow ที่ผมคิดว่าบุคลากรทางสุขภาพควรที่จะทำประมาณนี้เลยนะครับก็ถ้าใครมีคอมพิวเตอร์2หน้าจอตรงนี้ก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับบางทีเรามีคอมพิวเตอร์อันเดียวอยู่หน้าจอเดียวแล้วก็อาจจะเปิดหลายอันแล้วก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็ลองเอาไปใช้ดูแล้วกันครับและมาดูในส่วนที่3และส่วนที่4 Tips and Tricks แล้วก็แบ่งปัน Workflow ครับผม